เป็นไงไม่รู้ใครวะอ๋อพี่โฮเจมอ่ะไปไหนวะก็มาสวัสดีท่านผู้ชมนี่ก็มาพูดเรื่องตัวให้เป็นความจริงตามที่ได้พูดในชั่วโมงแรกแล้วว่าพวกนี้จะเข้าไปในเซลล์ของเขาเป็นภาพหรือลายอะไรของโลกในเยอะแล้วพวกนี้เป็นหัวข้อตัวอินเฟคชั่นอิมมูโนคอมไมโทสก็รีเฟอร์ถึงทีเดียแรกที่บอกเป็นออปเปอร์ตูนิติการใช้เพราะพวกนี้จะก่อโรครุนแรงในอิมมูโนคอมไมโทสเมื่อภูมิกันต่ำก็หวังว่าหลังจาก2 ชั่วโมงแล้วนักศึกษาจะสามารถนี่ห้องเลยนะมองโคลที่และจะเพื่อการติดตามที่ดูที่เป็นขั้นตอนเป็นมาตรฐานจากแล้วเราติดคลิปเนี่ยของพิธีที่เราใช้ของคนเห็นไฟตัวคนไหนอันที่2ที่ต้องไปดูนั่นแหละก็สามารถแยกโอที่ของเชื้อมึงได้ยินเสียงหวือเมื่อกี้ไหมถ้าเปิดลำโพงไว้ตลอดเสียงมันจะหวือทั้งคลิปเลยเว้ยก็คือถ้าเมื่อไหร่อาจารย์จะเปิดคลิปก็ไปเปิดลำโพงตรงเนี้ยก็ค่อยเปิดอ่ะมันจะเปิดตลอดเวลาไม่ได้เหมือนกันเสียงหวือเหมือนอาจารย์พูดพึ่งอ่ะก็จะอยู่ในคลาสบอลตัวแล้วในสับคลาสบอลตัวที่มีส่วนกลุ่มย่อยเรียกว่าคอคซิเดียคอคซิเดียของกลุ่มคอคซิเดียของมันอยู่ที่นั่นอุปกรณ์แบบอุปกรณ์กระรัวอากาศนะมึงก็จะมีชื่อพวกนี้คือเรียนศาสตร์นอกโซพลาสมาคอนเนียคณะแพทย์ผู้รวยนะซึ่งตัวโซพลาสมาอันนี้เป็นชื่อที่เดิมเขาตั้งชื่อว่าไอโซโซลาเขาตอนนั้นมีคนมาขอตั้งชื่อเหมือนชื่อตัวนู่นวันท่าที่เกียรพูดยาวจะพูดไอโซโซลาก็จะคือตัวโซเดียมสปีชีส์ซึ่งมีหลายและไซโคโซลาเทียมพาราแต่ก่อนที่เราว่าเคยสอนในชั่วโมงบริสุทธิ์ก็คือมีโมซิสกับไมโครโซเดียมปัจจุบันคลาสสิฟายเป็นฝั่งกันข้อที่เรียกที่อยู่ในสับคลาสปอรซัวคือกลุ่มไหนเป็นชื่อรวมๆที่ใช้เรียกออร์แกนิซึมอยู่ในเซลล์ภายในเซลล์คาเซลลูลาร์ในสับออเดอร์ไฮเมอริโอลินาในเปลัมเอทิคอมิสนาที่นี้จะมีส่วนสำคัญเพราะเป็นศัพท์วิชาการถ้าเราซิมเปิลคลาสสิฟิเคชันจะบอกโปรตัวแต่ถ้าคลาสสิฟายตามไบโอโลจีแล้วมันอยู่ในเปลัมเอทิคอมิสนาแล้วก็สับออเดอร์ไฮเมอริโอลินามีมา10 family อย่างน้อย42เจโรราเป็นพหุพจน์นะครับที่นับถือพจน์นับกว่า 2,000 ปีที่แต่ไม่ได้แปลว่าทุกอันจะก่อโรคในคนมันจะมีบางตัวที่เป็นออฟฟิศพาราไซต์ในคนซึ่งติดกับกันในพวกคอคซิเดียเนื่องจากอยู่ในโปรตัววงจรชีวิตจึงมีการสืบพันธุ์ทั้งอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศอย่าลืมมันมีบ้าบางตัวแบบอาร์ติชัวไวเจเลตอาร์ติชัวซิเลตอาร์ติชัวแต่พอมาปรตัวปุ๊บมีทั้งเซ็กชวลและอาร์ติชัวในไฟลัมมีพิโคมิซ่าก็จะมีคลาสโคโรซูเรียกับคลาสคอฟเฟียว่าแบบนี้ไม่ต้องจำแต่ว่าในซับออเดอร์อันแรกที่คงในเรียนมาโตก็คือมาเรียนมาไซแต่เรามาซับออเดอร์แอมเบริโอน่าหรือว่าคอฟเฟียแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งในซับคลาสเปโรพาสเมียซึ่งเป็นจีนัสซาดิเซียซึ่งปกติแล้วพบในสัตว์แต่ติดคนได้แต่ว่าไม่สอน
ของพวกน้อยแล้วเอพิโคเมซ่ามันมีลักษณะอะไรถึงจับมาไปสังกัดในลำนี้ชื่อมันบอกเอพิโคเมซ่าเพราะมันมีออร์แกเนลที่เรียกว่าเอพิคอลคอมเพล็กซ์เป็นที่มาของชื่อไฟลัมเอพิโคเมซ่าเอพิคอลคอมเพล็กซ์เป็นออร์แกเนลที่จำเป็นต้องใช้ในการเข้าเซลล์ฮอสต์อะมีบ้าเข้าในเซลล์ฮอสต์แบบลืมแล้วเข้าทิชชู่แต่ไม่ใช่เข้าเซลล์ทำลายเซลล์ไปเรื่อยๆกิเลสก็ไม่เข้าไม่กิเลสก็ไม่เข้าแต่ตัวนี้ต้องเข้าอยู่ในเซลล์เป็นออบลิเกตอินทราเซลลูลาร์พาราไซต์แล้วอุปกรณ์ในการช่วยมาเข้าโฮสต์เซลล์ได้ก็มีออร์แกเนลต่างๆเหล่านี้ตามรูปคือโคโนอยด์โพลาริงรัพรีไมโครนีและสับเพลิคลาไมโครทีดูมาเรียกเอพิคอลคอมเพล็กซ์แล้วอย่างที่ว่าแล้วว่ามีทั้งเซ็กชวลและยูโรโพชั่นรูปที่เห็นเนี่ยก็เหมือนจำลองมาในระยะต่างๆส่วนใหญ่รูปมันจะเหมือนพระจันทร์เสี้ยวเหมือนไม่พระจันทร์เสี้ยวนึกไม่ออกเกือบเหมือนเอาเหมือนอะไรดีกล้วยหอมมะม่วงเดี๋ยวไปรูปวิดีโอจะมีรูปวิดีโอให้ดูนะเราไปดูเหมือนอะไรนะผมว่าเหมือนเมล็ดน้อยหนาแต่บอกว่าถ้าหนูไม่มีน้อยหนานึกโมโนภาพไม่ออกก็แล้วแต่ใครนึกโมโนภาพเพราะมันเป็นเซลล์เดียวเรียกเป็นโปรโตซัวมีนิวเคลียสแล้วก็มีออร์แกเนลอยู่ข้างในในส่วนที่เป็นร็อกที่กับไมโครนีนมันเหมือนแกลนเหมือนซิกเตอรี่ออร์แกเนลในส่วนจะเป็นคล้ายโครงสร้างที่ช่วยในการใช้เข้าเซลล์ถ้ามันเข้าเซลล์อย่างไรมันไม่มีซูโดโคเรียไม่มีพัชล่าไม่มีซิเลียเพราะเวลามันไปเจอเซลล์มันจะเหมือนสกีบนผิวเซลล์ไกรดิ้งพอไกรดิ้งเสร็จแล้วพอมันมีรีเซปเตอร์อะไรที่มันเกาะได้พวกมันจะถูกเกาะปั๊บแล้วก็ปักหัวลงไปตอนนี้ปักหัวลงไปนี่มันก็จะหลั่งสารจากไมโครนีนกับร็อกคลีออกมาเพื่อทำให้ผิวอ่อนผมพูดภาษาชาวบ้านนะตอนนี้แล้วจะเกิดเขาเรียกว่า moving junction MJ moving junction เนี่ยมันไม่เหมือนกับรูธรรมดาเพราะเป็นการผสานระหว่างผนังเซลล์โฮสต์กับผนังเซลล์ของมันเองแล้วค่อยๆรูดตัวลงไปนะฮะรูดตัวลงไปผ่านรูตรงนั้นตรงมีวงที่มันเป็น moving junction อยู่กับที่แล้วก็จะรูดลงไปจนหมดตัวเพราะตามที่รูดลงไปเนี่ยมันจะมีผนังเซลล์โฮสต์ไปหุ้มตัวกันอยู่ไม่อยู่ตัวปลีๆนะทุกท่านเราเรียกพาราเซโตฟอรัสแวคคูหรือวัตถุที่มีพาราไซต์อาศัยอยู่แล้วก็จะไปเจริญเติบโตต่อไปตามเฟสของมันในวิคูนั้นแต่ถามว่าอะไรอะไรพวกนี้อย่าไปสนใจมันเพราะว่านึกว่าเราภาพไม่ออกมันลึกเกินไปถ้า sexual reproduction มีกี่วิธีอะมีบ้าเป็น asymmetric manipulation ก็จะเลยเป็น transverse นะที่เรียกเป็น transverse ก็จะเลยเป็น longitudinal และตัวนี้มีแตกหน่อจากข้างใน internal budding เพราะในเซลล์ของมันเนี่ยถ้ามันพร้อมจะแตกเนี่ยมันก็จะมีหน่องอกออกมาข้างในข้างนอกมา2หน่อก็เป็น endo diogeny ไดโอแปลว่า2ถ้าเซลล์แม่1ตัวมีหนองงอกภายในออกมามีหลายหนอก็จะเป็น endo polygyny เพราะ poly แปลว่าหลายแล้วจะได้มาเป็นเซลล์ลูกคืออีกวิธีหนึ่งแบ่งจาก1ตัวเป็นหลายตัวเขาใช้คำว่า fission fission มันเหมือนกับเรามีหมักฝรั่งก้อนหนึ่งแล้วเราดึงพุทออกมาเรียก fission เพราะ1เซลล์เนี่ยไม่จะต้องแบ่งนิวเคลียสที่มีอันเดียวเป็นหลายก้อนกันแต่ก็ซึ่งไม่แยกแต่1ก้อน1เซลล์กับมีนิวเคลียสหลายก้อนอยู่ในนั้นระยะนี้เรียกว่าซิสตอมหรือเมโรแล้วจากนั้นไซโตพลาซึมถึงจะแยกออกไปกลายเป็นเซลล์ที่ออกมาจากเซลล์เยอะแยะเซลล์เหล่านี้เรียกว่าเมโรไซต์
ศัพท์นี้ต้องจำเพราะเป็นศัพท์วิชาการศัพท์เทคนิคที่ใช้ในวิชาแล้วจากศัพท์พวกนี้จะมีรากศัพท์ที่เอาไปใช้กับระยะต่างๆได้หรือว่ากระบวนการต่างๆได้เพราะจะเห็นว่านะครับสมมติว่ามันมีเซลล์อยู่เซลล์เขาเป็นตัวอันนี้คือนิวเคลียสอันนี้คือร็อกรี่ถ้ามันจะไปแตกหน่อจากภายในเอนโดไดโอเจนีมันก็ต้องไปอย่างนี้ครับคือนิวเคลียสก่อนนิวเคลียสแบ่งมันจะสร้างส่วนที่เป็นข้อคอมเพล็กซ์มาก่อนถึงหมวกครอบ2 อันแล้วนิวเคลียสก็จะแบ่งเพื่อย้ายแบ่งเข้าไปในหมวกนี้ในยอดเนี้ยกลายเป็นยอดก้อนก็คือหน่อแล้วจะหน่อนั้นจะแทงออกมาจากเซลล์แม่ถ้าครบสมบูรณ์แล้วจะแตกมาจากเซลล์แม่นี่คือเอนโดนี่คือแตกหน่อจากภายในที่โซโกนี่คือฟิชชั่นก็คือแยกออกไปวิธีนี้มันจะต้องแบ่งนิวเคลียสเป็นจาก1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8หรือดับเบิลไปเรื่อยๆนะครับแล้วเมื่อครบจำนวนตามยีนนี้มันโปรแกรมมาแล้วมันจะสร้างอิเล็กโทรคอมเพล็กซ์ที่รอบเซลล์นะฮะแล้วไอเนี้ยจะไปแล้วก็ทำคล้ายๆกับอินดูริที่คือจากก้อนแบ่งเป็น2 ก้อนแล้วเอาไปเป็น2นี้แล้วพุดออกมาจากเซลล์แม่เหลือแต่ซากเซลล์แม่ที่ไม่หายนะเพราะขยะมันก็ไปด้วยนี่ก็คือวิธีการ multiple fission หรือ fission นะถ้าแตกหน่อเป็นหลายอันนี้ไม่ต้องไปดูเพราะว่าไม่ได้เป็นคนไหนก็คือแตกหน่อเป็นหลายอันหลายหน่อเรียนโดโพลิเจนีอะไรพวกนี้ก็มีที่แต่เนี่ยไม่ต้องแยกเพราะอันนี้แตกหน่อนี่เป็น fission แล้วศัพท์พวกนี้จะใช้ตลอดการเรียนเกี่ยวกับเรื่องพวกเอกคอมเพล็กซ์เพราะฉะนั้นอะเซกชวลอินโดชันเนี่ยก็ยังมีอันหนึ่งเรียกว่าการมีโตโคนีคือการสร้างเซลล์เพศพวกตอนชีวิตมันมีทั้งเซ็กชวลแต่ก่อนที่ไปเซ็กชวลมันต้องสร้างเซลล์เพศก่อนเซลล์เพศคือแกมีการสร้างแกมีคือแกมีโตโคนีโคนีแปลว่าให้กำเนิดแกมีถูกไหมแกมีคือเซลล์เพศก่อนเซลล์เพศจะมีคำว่าแกมอนยังไม่สามารถผสมพันธุ์ได้เป็นตัวที่ให้กำเนิดแกมมีทีเพราะเซลล์เมื่อกี้แทนที่จะไปฟิชชั่นแบบโน้นมันเปลี่ยนทางฟอร์มตัวเองมาเป็นมัคโครแกมอนหรือไมโครแกมอนทำไมมัคโครแปลว่าใหญ่เซลล์ลายของเพศเมียจะมีตัวใหญ่ที่สุดก็เลยบอกว่าเป็นมัคโครแกมอนให้กำเนิดมัคโครแกมมีโดยไม่มีการดับตัวแต่1 ไมโครแกมอนให้หลายๆไมโครแกมมีเหมือนสเปิร์มจะว่ายได้แล้วเมื่อว่ายได้มันก็ต้องไปหาตะโพกมีรวมกันด้วยโปรเจสเซชันไปรวมตัวกันกลายเป็นไซโกตแต่ไซโกตนะก็จะเข้ากระบวนการต่อไปเพราะว่ามันรวมโครโมโซมเป็น2 เท่ามันต้องลดจำนวนโครโมโซมเป็นเท่านะก็เรียกเป็นกระบวนการที่ว่า sexual reproduction เพราะมีกระบวนการไมโอซิสเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไซโกตจะต้องหลั่งสารมาหุ้มตัวเองอะไรก็ตามมีผนังมาหุ้มตัวเองจะเป็นซิสหมดแต่ซิสที่เป็นซิสไข่จะเป็นโอซิสเมื่อไหร่เห็นเขาว่าโอซิสแสดงว่าเป็นเซ็กชวลรีโปรดักชันเมื่อไหร่เห็นสปอโรโคลีกระบวนการสร้างสปอร์ก็เป็นเซ็กชวลถูกไหมมันมีสังเกตแค่นิดเดียวคำพูดนี้จะบอกหมดเลยว่ามันเป็นสปอโรซัวหรือเปล่ากระบวนการสร้างที่ว่าสปอโรเลชันหรือสปอโรโคลีซึ่งจะได้โอซิสที่มีสปอโรซอยด์อยู่ข้างในแล้วสปอโรซอยด์นั้นเป็นลิปิดโอซิสเอฟเฟกติฟได้เพราะมีสปอโรซอยด์โอซิสกวงเป็นเอฟเฟกติฟได้ไหมไม่ได้ก็ติดอยู่ข้างในต่างหากที่เป็นตัวเอฟเฟกติฟจริงๆแล้วถ้ามันสปอโรเลตคือเป็นอันแมชัวร์อันสปอโรเลตติดไหมไม่ติดเพราะมันไม่มีสปอโรซอยด์เพราะโอซิสก็จะมีโครงสร้างที่มันสปอโรซอยด์อยู่ภายในนะฮะนี่กระบวนการสปอโรเลชันเกิดอย่างนี้ว่าไซโคตอยู่ข้างในตอนแรกเราเรียกไซโคตนั้นว่าสปอรัมเป็นเรื่องของนักวิชาการก็ตั้งชื่อครับเพื่อให้เกิดตัว
เวลาคุยได้รู้เรื่องจากสปอรันที่ในอันสปอโรเลเตโอซิสพออุณหภูมิเหมาะสมแรงเหมาะสมมันก็เจริญเติบโตเองได้โดยไม่ต้องกินอาหารจากใครมันก็จะกลายเป็นแบ่งตัวเป็น2 สปอโรบลาสต์2 สปอโรบลาสต์จาก2 สปอโรบลาสต์นะฮะมันสร้างผนังมาหุ้มตัวเองเมื่อไหร่หุ้มเปลี่ยนเป็นเซสใช่ไหมฮะก็เป็นสปอโรซิสแล้วในสปอโรซิสจึงจะให้กำเนิดสปอโรไซต์นี่คือกระบวนการสปอโรเลชันหรือสปอโรโคนีแล้วการมีจำนวนสปอโรไซต์เท่าไหร่สปอโรซิสเท่าไหร่จะเป็นแท็กโซโนมีของคอกซิเดียพาราไซต์ว่าจะบอกได้ไหมว่าอยู่ในกลุ่มไหนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเป็นโอซิสที่ไม่มีสปอโรซิสเราเรียกว่าไม่มีสปอโรซิสแต่ว่าสปอโรไซต์มีแต่มันลอยอยู่ข้างในเรียกว่า naked สปอโรไซต์ไม่มีอะไรหุ้มมันอันนี้เป็นลักษณะคริปโตโซเดียมเป็นโอซิสของคริปโตโซเดียม0หมายความว่าไม่มีสปอโรซิส4คือจำนวนสปอโรไซต์0 บวก 4 2 บวก 4 มี 2 สปอโรซิสรวมทั้งหมดเป็น 4 สปอโรไซต์เพราะฉะนั้นในแต่ละสปอโรซิสมีแค่ 2 สปอโรไซต์อันนี้เป็นลักษณะของไซโคสปอราแล้วที่เหลืออีก3 สปีชีส์เป็นลักษณะ2 บวก 8เนโอซิสมี 2 สปอโรซิสรวมทั้งหมด8 สปอโรไซต์ก็แสดงว่า2หารเลยหารละ4ก็คือ1 สปอโรซิสมี 4 สปอโรไซต์นี่เป็นทัศนวิเวลาเจอเนี่ยเราดูข้างในกันไปบอกได้เป็นโอซิสของอะไรแล้วออปเปอเรติฟพาราไซต์ที่ในกลุ่มคอสซิเดียที่ก่อโรคในคนเนี่ยมีตัวไหนบ้างมี4 ตัวมี4 ตัวที่พูดเมื่อกี้วงจรชีวิตก็จะต่างนิดหนึ่งตรงที่ท็อกโซพลาสมาโคเรียเนี่ยเป็นเฮตโรซีนัสเป็นคอมเพล็กซ์ไลฟ์ไซเคิลคือต้องการอินทิเมทโฮสต์โดยมีแมวหรือว่าตระกูลแมวเป็น definitive host DH แล้ว definitive host เนี่ยตามเดิมเราบอกว่าอะไรใน introduction บอกไว้แล้วว่าโฮสต์ใดก็ตามที่มีปฏิกิริยา adult หรือ sexual state อยู่ให้เรียกโฮสต์นั้นว่า definitive host ก็แสดงว่าระยะที่มี sexual state มันอยู่ในแมวมันถึงให้แมวเป็นของได้เป็นของแล้วสัตว์ต่างๆก็จะกลายเป็น intermediate host ที่มี artificial modification ของพาราไซต์นั้นมันก่อโรคที่เกี่ยวกับออร์แกนได้บ้างนะครับไปที่สมองทำให้เกิดท็อกโซพลาสมิกเอนเซฟาลิติสในเด็กที่กำลังเจริญเติบโตนะถ้าลูกในครรภ์เนี่ยมันจะทำให้ออร์แกนที่เดินเข้ามาเนี่ยผิดปกติไปเรียกเป็นคอมบิเนอร์ท็อกโซพลาสมิกอันตัวว่าเป็นลายคริปโตโซเดียมไซโคสโปราตาอินเฟกลำไส้เล็กเมื่ออินเฟกลำไส้อะไรเกิดขึ้นแดเรียจะไม่ไปอาละวาดมากเหมือนกับท็อกโซพลาสมาเพราะส่วนมากไปทั่วร่างกายตัวแรกท็อกโซพลาสมาโคเรียท็อกซอนแปลว่าอาร์คอนดีไอคือสัตว์ชนิดแรกที่เขาแยกเชื้อออกมาได้บ้านเรามีตัวนี้ตัวกันดีมันเป็นสัตว์คล้ายตระกูลพวกหนูพวกที่แอฟริกาที่แอฟริกานี่เป็นภาพสแกนนี่ไม่รู้ว่าจะเหมือนอะไรก็นึกมาลงภาพเอาผมไม่คงชื่อโรคบอกมาแล้วแต่ที่สำคัญที่ต้องมาเรียนสมัยก่อนไม่มีใครสนใจเพราะพวกนี้ติดเชื้อแล้วหายเองได้แต่พอเอสมาเป็นไงตายจากโรคโซพลาสมิกเซฟเลยมันก็เลยกลับมาจากเป็นใหม่เยอะขึ้นวงจรชีวิตจะมีระยะต่างๆที่ตั้งชื่อมาโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้แท็กไคซอยด์แบรดดี้ซอยด์โอซิสเรารู้แล้วเมื่อกี้อธิบายหมดแล้ว
แต่ถ้าแค่ซอยถ้าใครแปลว่าเร็วแบรดดี้แปลว่าช้าถ้าแค่ซอยมีการแบ่งตัวอย่างรวดเร็วแบรดดี้ซอยมีการแบ่งตัวอย่างช้าๆหน้าตาเหมือนฝาแฝดไปดูในกล้องแยกไม่ออกแต่ว่ามันช่วยแยกตรงที่ว่าถ้าแค่ซอยเนี่ยมันจะพบระยะ acute state ที่เป็นกำลังแบ่งตัวแบบที่ช่วงเนี่ยเร็วมากถึงมากอยู่ในไม่เลือดขาวแต่แบรดดี้ซอยเนี่ยมันจะแบ่งตัวช้าลงเพราะมันเป็นหลบอยู่ในinternal organ มันจะมีแกลโคเจนกับหนูและมีความทนต่อเปปซินเป็นคุณสมบัติทางไบโอโลจีที่แยกได้เมื่อกี้บอกแล้วว่ามันมี intermediate host กับ sensitive host ก็คือแมวหรือสัตว์คูลแมวเป็น sensitive host แล้วก็เชื่อมกับ intermediate host ที่เป็นพวกทั้งสัตว์ปีกนะฮะเช่นไก่สัตว์ยุโรนมทางโรเดนมันถึงแพร่กว้างขวางมากเพราะสัตว์ทุกประเภทสามารถเป็นโฮสต์ได้ส่วนคนก็เป็นอัสเดนโฮสต์เพราะไปอยู่ในกลุ่มที่รับเชื้อมาจะรับเชื้อยังไงเดี๋ยวว่ากันในแมวเกิดอะไรขึ้นแมวเป็นโฮสต์ก็จะต้องมีเซ็กชวลสเตทของมันไปแมวติดโรคจากการกินสิ่งแบรดดี้ซอยซึ่งอยู่ในเนื้อเยื่อของอินเทอร์เน็ตโฮสการที่อยู่ในเนื้อเยื่ออินเทอร์เน็ตโฮสมันมีผนังบางๆหุ้มมันทุกคนมันบางมากและเชื้ออองอยู่ข้างในบนนั้นและเรียกว่าทิชชูซิสเพราะเป็นซิสในทิชชูแมวกินเนื้อสัตว์เข้าไปเนื้อที่เป็นเนื้อเข้าไปมันก็กินทิชชูซิสไปแล้วเมื่อถูกเปปซินลงไปตัวเบสไซก็จะออกมามันทนเปปซินแล้วก็ลงไปถึงลำไส้เล็กแล้วจะอินเฟคเอพิเทเลียลเซลล์ในลำไส้เล็กของแมวในระยะที่อยู่ใน intestinal stage ของแมวนั้นจะมีทั้ง asexual และ sexual จะเกิดขึ้นก็คืออย่างที่พูดก่อนหน้านี้แล้วก็คือว่ามันจะสร้างแกมมิตขึ้นมาด้วยเกมโซโคนีแล้วจากนั้นที่เห็นเหมือนฟิจิล่านี่คือไมโครแกมมิตจะไปผสมกับเซลล์ที่เป็นมัคโครแกมมิตซึ่งอยู่ก้อนเดียวเกิด fertilization แล้วกลายเป็นไซโคตและสร้างผนังมาหุ้มตัวเป็นโอซิสจากนั้นเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาในอุจจาระออกจากเซลล์โฮสต์มาอยู่ในอุจจาระของแมวขณะนั้นมันเพิ่มเป็นไซโคตมันก็จะเป็น immature oocyst ยังไม่ infective ไม่ต้องมาสโปอร์เลตใน external environment นี่คือรูปที่แสดงกระบวนการ sporulation ของมันนะจาก unsporulated oocyst เนี่ยอันนี้รูปนะครับอันนี้เป็นรูปถ่ายนี่เป็นรูปวาดจะเป็นอย่างนี้สุดท้ายก็จะได้เป็น2 บวก 8ใช่ไหมครับก็คือมี2 สโปอโรซิสแต่ละสโปอโรซิสมี4 สโปอโรซอยด์แล้วขณะนี้จะมีก้อนที่มันเหลือเพราะว่าเวลาแบ่งออกไปจากเซลล์เนี่ยมันจะทิ้งขยะออกมาเราจะเรียกว่าเรสิดัวนี่เอาไว้ดูในหลักเรสิดัวแต่สโปอโรซอยด์มันต้องคลีนไม่เอาพวกนี้ไปด้วยใช้เวลาประมาณ 1-5 วันแล้วแต่อุณหภูมิความชื้น1 วันนี่เร็วนะ1 วันคนเร็วเพราะเมื่อมันอินฟินิตี้ได้เร็วเนี่ยก็จะทำให้โอกาสติดง่ายขึ้นจากนั้นเกิดอะไรขึ้นใน intermediate host intermediate host เนี่ยก็ไปกินโอซิสซึ่งมีสปอร์ไซต์sporulated oocyst สปอร์ไซต์เนี่ยก็ไปถึงลำไส้เล็กแล้วสามารถเข้าผนังลำไส้ได้ไปเข้าสู่ระบบเซลล์ตรงที่มันเข้านะกระบวนการมันจะต้องเข้าเซลล์ก่อนแล้วก็ถูกเม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดขาวกินแล้วพอมันเข้าไปนี่เกิดอะไรขึ้นก็นี่ครับมันมีกลไกที่เป็นข้อความเป็นที่ทำให้มันสามารถเข้าไปได้หรืออาจจะถูกเม็ดเลือดขาวกินก็ได้นะแต่กินแล้วไม่ตายมันมีกลไกในการต่อต้านการทำลายของเม็ดเลือดขาวนะฮะเพราะมันก็สามารถคงอยู่ได้
แล้วก็จะแบ่งตัวแบบเอนโดไดโอเจนีหนึ่งตัวแตกมาสองเป็นสี่ใช่ไหมครับแยกไปเรื่อยๆก็จะเป็นกลุ่มนี้ครับอยู่ในพาราซิโตไซต์และคิโอแล้วเมื่อมันได้ถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะออกจากเซลล์โฮสต์เพื่อไปอินเฟคเซลล์ตัวใหม่ต่อไปช่วง acute stage มันจะแบ่งตัวเร็วถึงเป็นแอคทีฟไซต์ก็จะเข้าสู่ circulation แบบนี้ครับแต่ถ้าเป็นคนปกติแอนโดบอดีจะเกิดแล้วเวลาออกจากเซลล์มันตัวเปลือยถูกไหมมันโดนจับปุ๊บถูกทำลายเพราะส่วนที่จะเหลือรอดคือส่วนไปถึงออร์แกนที่อิมมูนเข้าไม่ถึงนั่นคือสมองและกล้ามเนื้อเมื่อเข้าไปแล้วมันก็จะกลายเป็นทิชชูซิสที่พูดแล้วก็จะอยู่งั้นไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์อยู่ได้ปกติสบายมากแต่ที่มาสอนเพราะในคนที่พวกมันไม่ปกติที่บกพร่องมันขอโรครุนแรงที่จะที่ซ่อนอยู่ไว้มันจะออกมาใหม่จะแตกออกมาใหม่แล้วก็ทำให้เซลล์สมองมี infiltration inflammatory cell response เกิดที่จะประทุขึ้นมางั้นเวลาตอนเข้าเซลล์สมองไปเนี่ยนะมันจะมีแค่ตัวเดียวแค่กระซอยแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นแบดิซอยแล้วก็จะแบ่งตัวแบบเอนโดเดซิเมนกันใช่ไหมจากเดิมเนี่ยมีแค่3 นิวเคลียสเล็กนิดเดียวสักประมาณ5 ไมโครเมตรตัวหนึ่งเนี่ยแบดิซอยกับซอยประมาณ2 คูณ 4 ไมโครเมตรไม่คูณไม่แดงครับแล้วก็เพิ่มจำนวนเรื่อยๆแล้วก็สร้างผนังมาหุ้มสุดท้ายอันนี้เป็นภาพที่เอาเนื้อสมองไปบี้แล้วก็มาบีบให้ดูนะฮะก็จะเห็นว่าไอ้เป็นเส้นอัดอยู่ในเนี่ยก็คือแบดิซอยแล้วมีผนังหุ้มซึ่งผนังนี้สร้างโดยตัวกลุ่มพวกนี้กลุ่มแบดิซอยจึงทั้งหมดนี้จะเรียกว่าทิชชูซิสนี่ย้อมสีเพราะย้อมสีจะไม่เห็นเสี้ยวสู้สดๆไม่ได้ก็จะเห็นเป็นนิวเคลียสนำทั้งหมดสมบูรณ์อย่างทิชชูซิสไปให้แมวปล่อยโอซิสนะฮะแล้วจะเป็นโฮสต์ไปกินโอซิสก็ได้เป็นทิชชูซิสมานี่คือวงจรง่ายๆอันนี้เมื่อว่าวงจรสมบูรณ์ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะฮะว่ากระบวนการเป็นอย่างนี้แต่ในวงสีแดงเนี่ยจะบอกอย่างว่านอกจากพวกจะเป็นโฮสต์จะติดจากการกินโอซิสแล้วเนี่ยมันติดจากการกินทิชชูซิสผ่านคาร์นิวอริซึมคนไปกินเนื้อหมูเนื้อวัวซึ่งมีทิชชูซิสเขาติดนะซึ่งกินโอซิสอย่างเดียวผ่านทางรกก็ได้มารดาตั้งครรภ์จะไปกินเนื้อสเต็กกินลาบไก่ดิบลาบหมูดิบมันไม่กินอะไรพวกนี้แล้วก็มันได้ทิชชูซิสไปมันก็เข้าไปเป็นทัชซอยด์ในคิวเซนแล้วก็ผ่านจากแม่สู่ลูกได้นะครับมันเลยเกิดคอมเพลทท็อกโซพลาสหมดนะครับอันนี้ฟังภาษาไทยไม่ค่อยเข้าใจก็เลยเอาภาษาฝรั่งมาให้ฟังStrontii is a protozoan parasite of the phylum Apicomplexer. It is distributed worldwide and can infect all warm-blooded vertebrates, where it develops as an obligatory intracellular parasite. Its final host is the cat. With feces, the cat sheds environmentally resistant oocysts. These sporulate outside the host to infectious stages. For the development, called sporulation, humidity, temperatures of about 20 degrees Celsius, and sufficient oxygenation are required. Inside the oocyst, at first, 2 sporoblasts are
Within the next 2 days, they become sporocysts. They are now surrounded by a wall, and each contain 4 sporozoites. Having entered the intermediate host, excistation occurs in the lumen of the intestine. Under the action of intestinal enzymes and bile salts, first the oocyst is opened. Here we see one isolated sporocyst still wrapped in the ruptured oocyst wall. With digestion of the sporocyst envelope, the parasites are eventually set free. Once more, the process of excistation. The parasites are termed sporozoites and are the organisms infectious to all intermediate hosts. Sporozoites are formed as elongated cells of 7 by 2 micrometers. They show active gliding motility where the parasites are gliding on a glass slide. All single zoites, sporozoites, and, as we shall see later on, tachyzoites are similarly structured. The zoite contains a basally located nucleus and other organelles, just like any other eukaryotic cell. A typical feature is the apical complex. It is composed of a conoid and 3 types of secretory organelles. Small vesicles, the micronemes, are believed to play a role in host cell recognition. The roctories are elongated club-shaped organelles, 8 to 10 of which are found in each zoite. The third kind of secretory organelles are the dense granules, which will play a role after the invasion of the host cell. Infection of intermediate hosts occurs from oral uptake of oocysts containing sporozoites. Raw or undercooked meat containing tissue cysts loaded with invasive organisms named brachyzoites is a further source of infection. Once in the host, the parasite crosses the intestinal cells and starts multiplying in various cell types, such as macrophages, fibroblasts, and neurons. At this stage, which is the acute phase of the disease named toxoplasmosis, a transplacental transmission is possible. This can be fatal to the fetus. The invasion of host cells can also be observed in vitro in tissue cultures. The invasion of host cells is based on active motility. Parasites glide on glass slides on the cell surface and even within the host cells. They always glide on a substrate. The mechanism is not yet fully understood, but involves an actomyosin motor located beneath the parasite membrane. The occurrence during the invasion will now be shown in detail. Having reached the host cell by gliding, the apical contact triggers signals that lead to the exocytosis of micronemes. Their contents create a stable bond between the parasite and host cell. The junction is then moved posteriorly. At the parasite apex, a vacuole forms, which develops further with the apical discharge of lytic substances from 1 or 2 of the roctories. The vacuole membrane remains continuous with the host cell membrane throughout the process, but no host cell protein diffuses into the vacuole membrane. The vacuole membrane is a composite between host cell membrane lipids and roctory contents. After internalization, the dense granules move to distinct exocytosis sites to be discharged into the vacuolar space. The released material accumulates and is gradually associated with contorted tubular structures termed the vacuolar network. Dense granule and roctory proteins associated with the parasitophorous vacuole membrane are believed to participate in the organization of transmembrane pores. These may contribute to the nutrition of the parasite and leave free access to molecules up to 1500 Daltons. Finally, host cell endoplasmic reticulum and mitochondria accumulate around the parasitophorous vacuole.
Host cell invasion observed here in tissue culture only takes a few seconds. Apical contact is followed by smooth gliding inside the cell. The constriction at the site of entry can be seen during the whole process. Electron microscopy would reveal the moving junction here. After invasion, the parasite begins with its intracellular development. This is shown in a tissue culture of human fibroblasts. This is a close-up of an early vacuole. A major feature of the vacuole is that it never fuses with any other compartment of the host cell's endomembrane system. Within the vacuole, the parasite begins to multiply. Multiplication is by repetitive binary fission and is referred to as endodiogeny. It is a very complex process where, after nuclear division, two daughter parasites form inside the parent organism. They will eventually emerge from the parent, which will gradually disappear, being progressively incorporated into the daughter zooids. Repetitive multiplications produce further parasites. They are called tachyzooids. Each division takes approximately 6 to 12 hours, depending on the strain. The fastest growing parasite is usually the most pathogenic in vivo. The vacuole grows in size and will eventually occupy most of the host cell volume. It finally reaches a stage when the host cell cannot physically cope with further parasite development and ruptures. The egress in this case has been artificially triggered by calcium ionophore. Free tachyzooids will then disseminate throughout the entire host and infect new cells. Active invasion also occurs in macrophages, which are a most favored host cell in vivo. In this case, the process is identical to what was shown before in fibroblasts. A moving junction is formed and invasion is completed within a few seconds, just as in any other cell type. When the host starts generating an immune response, tachyzooids are efficiently eliminated by macrophages. This mechanism of host defense, called phagocytosis, can be shown in cell culture. Phagocytosis is not oriented apically as with invasion. The parasite is surrounded by the cytoplasm of the macrophage and incorporated. This process lasts more than 1 minute. After phagocytosis, the parasite is killed and digested. Escaping parasites are able to maintain a chronic infection. These parasites developing in cysts are termed bradyzooids and grow mainly in muscular tissue. The cysts can persist for years. They are usually controlled by the host's immune response and remain quiescent within the tissue without causing any harm to the host. However, when the host suffers immunodeficiency, such as in AIDS or upon organ transplantation, the infection can be reactivated. Bradyzooids can be released and switch back to the tachyzooid stage. This acute phase can be fatal in humans. Cysts are the main source of transmission to final or intermediate hosts. A cyst is surrounded by a thin wall, which is made by the parasite as a deposit under the membrane of the parasitophorous vacuole in the host cell. Cysts can be isolated and aggregated by gradient centrifugation. The host cell is destroyed in this process. Bradyzooid release can be triggered by proteolytic enzymes such as trypsin, just as occurs in the gut of a carnivore after eating infected tissue. First, the bradyzooids invade enterocytes, later other tissues. There they multiply as tachyzooids, resuming the intermediate host cycle.
Ingestion in the intestine of a cat leads to the invasion of enterocytes, where the bradyzooids undergo a typical coccidian cycle. In the epithelial cells of the duodenum, multiplication or schizogony takes place. The resulting merozoites invade neighboring cells. They develop first into macro and micro gametocytes, then into macro and micro gametes. This is known as gametogenesis. By fusion of the flagellated microgametes with the macrogametes, an oocyst is produced. Oocysts are excreted unsporulated. That means that they contain a single cell or zygote. The thick oocyst wall protects them against external influences and is extremely resistant to disinfection. It can persist infectiously for several months. Inside the oocyst wall, sporulation takes place. It lasts for about 30 hours and is shown here in time-lapse. With this development phase, the life cycle of Toxoplasma gondii is completed. After oral uptake of these infectious stages, the cycle can begin again. มีอย่างหนึ่งให้ดูรูปตอนที่มันมูฟเฉยถ้าไปดูรูปอีกรูปหนึ่งใน YouTube ก็จะเห็นเดินสามมิติชัดกว่านี้ก็มูฟคล้ายๆใจที่เหมือนกันนะครับมีอะไรคอปปี้มาพีเพเทนพีเรียดคือตอนที่แมวกินที่ชูซีไปเนี่ยแล้วได้โอซิสออกมาประมาณ3-10 วันแต่ถ้าไปแมวไปกินแซคซอยหรือสปอร์ซอยเนี่ยพีเพเทนพีเรียดจะยากกว่านั้นเพราะมันไม่ใช่ทนต่อแบคทีเรียคนก็ติดโรคจากการกินเนื้อสัตว์อินเตอร์เมดิโอสคือที่อยู่ติดจากการกินโอซิสก็ได้ซึ่งเป็นออกมาจากสิ่งแวดล้อมตามดินที่เป็นแปะเปื้อนน้ำมือแปะเปื้อนอุจจาระแมวก็ติดได้เพราะบางทีก็ไปล้างถ่ายอุจจาระแมวหรือไปพรวนดินที่มีอุจจาระแมวอยู่แล้วก็ในพวกที่ได้รับออร์แกนทรานสแพลนต์แล้วก็โดเนอร์เนี่ยเป็นช่วงระยะ acute infection ก็ได้แทคโซอยมาโดยตรงเลยก็ได้หรือเด็กที่อยู่ในครรภ์มารดาก็ได้รับแทคโซอยโดยตรงผ่านทางรกช่วง acute phase เนี่ยก็จะทำลายโฮสต์เซลล์แต่ปกติแล้วเนี่ยทนได้เพราะว่ามันไม่ถึงกับทำให้เกิดความเสียหายต่อออร์แกนเท่าไหร่อาการที่พบก็จะเป็นลิมฟาดิโนพาธีนะฮะแล้วก็อาการคล้ายเป็นไข้หวัดอาการแบบนี้ไวรัสก็เป็นได้ก็จะไม่รู้เพราะคนส่วนใหญ่เวลาติดแอคทิเวชันจะไม่ทราบว่าตัวเองติดท็อกโซพลาสมาเพราะอาการมันจะเป็นหวัดหลังจากนั้นพออิมมูนมาจัดการกับพวกระยะไทรอยด์ก็จะเป็นโครนิกเฟสคือหลบไปอยู่ตามกล้ามเนื้อแล้วก็ในสมองกลายเป็นทิชชูซิสนะครับซึ่งก็จะกลายเป็นไม่มีอาการแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับภูมิคุ้มกันก็จะอยู่ถึงตายโดยไม่รู้ตัวว่าเป็นท็อกโซพลาสมาแต่ในพวกที่มีซิสอยู่ในสมองอยู่แล้วก็ภูมิบกพร่องโดยเฉพาะในเอดส์หรือพวกที่สเปรดซีดีโฟเยอะๆพวกที่จะถูกรีแอคทีเวตแล้วก็จะออกมาจากซิสแล้วก็เริ่มกระบวนการเอนโดเดลเจนีใหม่อย่างรวดเร็วซึ่งเป็นผลให้เกิดทำลายเซลล์นิวรอนและเซลล์ต่างๆท็อกโซพลาสมาที่เข้าได้ทั้งทุกเซลล์นะก็สามารถมันและเกิดโรคท็อกโซพลาสมาเอนเซฟาลิติส
และถ้าไปที่เด็กโดยเฉพาะในช่วง first trimester ซึ่งจะออกการกำลัง develop จะทำให้เกิดแพ้ริภาพมากคือจะมีอาการคลาสสิกอยู่3 อันคือ chorioretinitis hydrocephalus intracerebral calcification การวินิจฉัยเนี่ยไม่สามารถที่จะไปแยกเชื้อออกจากร่างกายได้ตัวมันซ่อนอยู่ไม่กี่ที่ในเม็ดเลือดขาวจะไปตรวจยังไงก็ไม่เจอหรอกถ้าจะไปย้อมดูก็ไม่เจอเพราะฉะนั้นก็ไปดูแอนติบอดีแทนเพราะเป็น immune response นะครับ antibody detection เวลาไปสำรวจหาแอนติบอดีในผู้คนที่เรียกว่า healthy people เนี่ยเราก็พบว่ามีตั้งเยอะตั้งแยะอย่างน้อย 20% ที่มีแอนติบอดีแสดงว่าเขาติดแต่ว่าไม่มีอาการและไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอิมมูนมันดีแต่ว่าเมื่อภูมิคุ้มกันถูกกดจะถูก reactivate ออกมาการป้องกันถ้าเราติดทางไหนบ้างก็ป้องกันทางโน้นนะครับกินเนื้อที่ปรุงสุกแล้วนะครับแล้วระวังเรื่องนี่นะครับยาก็มีอยู่เพราะในประเทศทางยุโรปเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องนี้เยอะเพราะว่ามีเด็กที่เป็น congenital toxoplasmosis เยอะแล้วถ้าเด็กพิการเนี่ยเป็นภาระของรัฐบาลมากในการที่จะอุดหนุนช่วยเหลือเพราะในบางประเทศที่ทางฝรั่งเศสหรือทางยุโรปทางอเมริกาก็จะมีใบเตือนว่าตอนที่ตั้งครรภ์เนี่ยให้หลีกเลี่ยงไม่ให้ได้รับโอซิสจากอุจจาระแมวเพราะว่าทางยุโรปนี่เขาเลี้ยงแมวในอพาร์ตเมนต์แล้วมีถ่านอุจจาระไปรองรับถึงเวลาต้องเอาถุงอุจจาระไปล้างนะครับแล้วก็เอามาวางใหม่แล้วเมื่ออุจจาระไม่ได้ทิ้งพอ2 วันเนี่ยโอซิสมันสโปรเลตได้แล้วที่ทนมากนะครับบางทีแอลกอฮอล์เนี่ยข้ามไม่ได้ถ้าลาดเร็วๆข้ามไม่ได้ตอนเขาคือมีคำแนะนำให้พวกที่เลี้ยงแมวว่าขณะตั้งครรภ์ให้ระวังในเรื่องยังไงทาที่แมวอาจจะต้องไปต้มนะครับเขาต้มแล้วฆ่าได้ครับแล้วต้องเป็นต้มก็เป็นมันต้องต้มจะเป็นเรื่องใหญ่นั่นมันเพราะมันเป็นทั่วร่างกายแล้วก็แต่ข้อดีคืออิมมูนเอาอยู่แต่อิมมูนต่ำเมื่อไหร่มันเป็น opportunistic มาใช้ตรงนี้คือช่วยลดการประกันทำให้เกิดโรคอีกตัวหนึ่งคือซิสโตสก็เป็นลายนะฮะพบเฉพาะในคนแล้วก็ไพรเมทกระบวนการของมันก็เหมือนสปอร์โซทั่วไปมีโมโนโคลีกับเมโทโคลีใช่ไหมครับที่เอพิเทเลียลเซลล์ของลำไส้เล็กแล้วเมื่อเกิดทั้งหมดเกิดลำไส้เล็กก็ได้โอซิสออกมาในอุจจาระไปสปอโรเลตเหมือนกับท็อกโซพลาสมาที่อยู่ข้างนอกประมาณ 1-5 วันก็จะกลายเป็นอินเฟคทีฟหรือว่าสปอโรเลเต็ดโอซิสแล้วเมื่อจากนี้เป็นไม่มีวิตามินในท้องใช่ไหมครับพอคนดื่มน้ำหรือกินอาหารที่แปดเปื้อนดูซิสจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปเนี่ยก็ติดนะครับเข้าไปสารที่ลำไส้ใหม่ในช่วงที่เป็นขั้นก็จะมีไดอาเรียพอมันติดเชื้อลำไส้เล็กและถ้าภูมิคุ้มกันปกติก็จะเซลล์ลิมิเต็ดหายเองโดยไม่ต้องกินยาก็ได้แต่ถ้ามีอาการซีเวียร์แล้วตรวจพบก็กินยาก็จะหายเร็วกว่าที่จะรอหายแล้วถ้าเป็นโนริเชนก็จะซีเวียร์ไดอาเรียมากครับอันนี้ต้องคลีนแล้วการวินิจฉัยก็โดยการเอาอุจจาระมาตรวจซึ่งจะเห็นโอซิสถ้ายอมเสียสีฟ้าก็จะเห็นติดสีแดงแต่ขนาดมันใหญ่เท่าโซพลาสมาเยอะนะครับประมาณ20-23 คูณ 10-19แล้วตอนที่ออกมาอุจจาระแน่นอนว่ามันยังเป็นอันสปอโรเลเต็ดอาจจะมีแค่1สปอโรบลาสหรือ2สปอโรบลาสหรือว่า1สปอรอนนะฮะ2สปอโรบลาสกับยาก็ใช้แบบเดียวกับพวกสปอโรซัวทั่วไปคริปโตสโปเดียมก็ก่อโรคท้องร่วงเหมือนกันเพราะติดเชื้อที่ลำไส้เล็กแต่ว่าตัวนี้ติดเชื้อในวงกว้างกว่าและมีหลายสปีชีส์กว่าไอโซสโปราก็คือมีคริปโตสโปเดียมที่พบทั้งในคนและในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคริปโตสโปเดียมโฮมินิสพาวุมยูบิฟิตุมซูอิเซียหมดในสัตว์ปีกก็มีนะครับสัตว์ปีกก็มีแต่ในคนเนี่ยพบว่าที่ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็น C พาวุมกับ C โฮมินิส
โอซิสเทียบกับเมื่อกี้แล้วเนี่ยมีขนาดเล็กมากเลยแค่5 ไมโครเมตรเองนะเมื่อดูเฟสซิเมียก็จะเห็นว่ามีสปอร์ไซต์เสี้ยวอยู่ข้างในตอนที่ออกมาอุจจาระมันสปอร์เลตเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนี่ย้อมสีเสร็จฟ้าตัวนี้ที่เคยกล่าวไปแล้วว่ามีสีเนกเก็ตสปอร์ไซต์ความโดดเด่นของมันเนี่ยที่เคยบอกว่ามันอยู่อินทราเซลลูลาร์แต่ตัวนี้เป็นอินทราเซลลูลาร์ก็จริงแต่เป็นเอ็กซ์ตร้าไซโตพลาสมิกหรือเอ็กโซไซโตพลาสมิกมันอยู่ระหว่างลืมของเซลล์เมมเบรนกับไซโตพลาสมิกช่องโซพลาสมาเข้าไปในไซโตพลาสมิกเลยนะครับตัวนี้อยู่ลืมระหว่างนั้นแล้วเวลาดูก้อนย้อยอิเล็กตรอนไมโครสโคปเห็นว่าอันนี้เป็นเซลล์โฮสต์นี่คือตัวคริสตัลโซเดียมจะอยู่ตรงลืมระหว่างไซโตพลาสมิกตรงนี้ครับกับเมมเบรนของสุกอยู่ตรงนี้สปอร์เลชันเกิดในโฮสต์เซลล์โดยไม่ต้องออกมาข้างนอกเลยแล้วสปอร์เลชันมันจะให้เกิดโอซิส2 แบบหนึ่งผนังหนาแบบหนึ่งผนังบางแล้วเนื่องจากว่าโอซิสมีชุดที่ผนังบางมันแตกง่ายแล้วยังไม่ต้องออกมาเลยมันก็แตกแล้วก็ติดไปใหม่เรียกว่าออโต้อินเฟคทีฟโอซิสมันถึงรุนแรงกว่าเชื้อชนิดอื่นมีไปได้ประมาณ2 วันเองที่ไม่ใช่ผลิตประมาณ7 ถึง 10 วันแล้วเมคานิซึมมันเนี่ยมันทำให้เกิดการดูดซึมของลำไส้ในเสียไปและไม่พอมันไป enhance secretion มันก็เลยซีเวียกว่าสัตว์เชื้อชนิดอื่นก็เลยมีอาการ watery diarrhea กับดุลน้ำค้างฟีเวอร์มีเดียนค่ามีเดียนของจำนวนถ่ายของผู้ป่วยเนี่ยมัน12 ครั้งต่อวันถ่าย12 ครั้งต่อวันแต่ถ้าในคนว่าปกติก็จะเซลล์ลิมิติดเหมือนกันภายใน2 สัปดาห์ผู้ที่ติดเชื้อจะปล่อยโอซิสมาเยอะมากในจุฬาแต่อาศัยเพียง10 ถึง 100 ซิสโอซิสในการที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ออกมาเป็นแสนเป็นล้านเป็นคนที่ต่อไปเนี่ยกินแค่10 ก็ติดแล้วเป็นได้เร็วมากที่เป็นopportunistic ความใช้ที่สำคัญในผู้ป่วยเองเพราะในตัวที่ระดับจริงที่ CD4 ต่ำกว่า 50 เนี่ยก็จะเกิดที่ pulmonary infection หรือว่า watery stool ทุกวันแล้วตัวนี้ก็ลามไปนอกลำไส้ได้อีกด้วยเรียกว่า extra-intestinal dissemination แต่พอเดาได้ว่าไปไหนใช่ไหมครับเพราะมันมีลำไส้เล็กจะมีท่อน้ำดีมาเชื่อมมันวิตามินเสียมันก็ลามเข้าไปตามช่องนั้นนะครับmost common คือ biliary tract แล้วในประชาชนทั่วไปถ้าจะอยากเซอร์เวย์เนี่ยจะพบว่าเซอร์เวย์แล้วจะพบในเด็กอายุต่ำกว่า5 ปีเนี่ยเป็นเยอะแต่พอโตมาก็จะหายเองคือมันเซลล์ลิมิตจะดีๆนะครับถ้าไม่ใช่มีเอดเอาเปลี่ยนเกิดขึ้นได้เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาคนหนึ่งเป็นแล้วก็ถ่ายออกไปโอซิสเยอะมากเข้าไปเขาต้องเด็ดแหล่งน้ำแหล่งอาหารเนี่ยก็จะเกิดเอาเบรกขึ้นได้โดยเฉพาะในที่ที่มีคนอยู่อย่างแออัดนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นลิสต์ทั้งหลายที่พวกที่เกิดเอาเบรกขึ้นมาในยุโรปนะนักศึกษาสัตวแพทย์ก็เกิดเอาเบรกได้นะครับต่อไปนะเอาเบรกเนี่ยมันเกิดเพราะว่าเข้าไปอยู่ในฟาร์มวัวและคริปโตสโปเดียมพาวุ้มเนี่ยพบเยอะในวัวสลัดไม่รู้เนี่ยใครเคยกินบ้างครับอาเบเคยจัดผมไม่เคยกินแต่ซีซ่าสลัดแต่ชื่อนี้ไม่เคยไปยุโรปก็เลยไม่เคยกินก็คือมือเนี่ยนะแปดเปื้อนแล้วเป็นสลัดแล้วก็รสผักอะไรก็แล้วแต่วิ่งผูเราบอกว่าใส่โคลีนเยอะๆเลยเอาไม่อยู่นะครับคลิปตัวเพราะถ้าใครมีเป็นแคริเออร์ไม่ใช่เป็นคนท้องเสียแล้วไปว่ายน้ำเนี่ยแล้วก็ปล่อยไปในน้ำเนี่ยมันก็จะมีอันตรายนะครับ
นนี้เป็นรายละเอียดที่ EU ก็ทำมาแล้วครับว่าติดกับฟู้ดติดกับเวสต์วอเตอร์คือน้ำโสโครกไปแปะเปื้อน environment ก็ไปที่อาหารก็ไปผล drinking water recreational water ตอนนี้ส่วนน้ำมันเยอะเราไปเล่นนะครับไหลลงมาแล้วก็น้ำแตกกระจายพอน้ำแตกมันเข้าไหนบ้างก็จมูกก็เนกเลียก็ปากก็คลิปโซนบริเวณมันก็เวลาไหลลงมาก็อย่าหัวเราะเยอะนะครับหัวเราะเยอะเราจะเข้าปากอินเฟคชันนี้ไปพบทั่วโลกนะครับโดยรวมถึงประเทศไทยก็เกิดจาก contamination ของน้ำอาหารหรือว่า direct contact เพราะว่ามันสปอร์เลตออกมาเรียบร้อยแล้วตอนอยู่ไปแล้วเพราะนั้นแปะเปื้อนตามน้ำตามอะไรแล้วมือเปื้อนในมีวอกกี้อเมริกาเคยเกิดเอาเบรกมาแล้วเอาเบรกเพราะน้ำประปาน้ำซัพพลายของเมืองมันถูกน้ำโสโครกไปปนคนทั้งเมืองเลยติด 400,000 คนเป็นคริปโตแล้วเราบอกว่าน้ำประปาดื่มได้วงเล็บตอนไม่แตกถ้ามีแตกมันไม่มีใครรู้เนี่ยมันน้ำส่งท่อน้ำส่งโคกแตกก็เป็นน้ำปลาอะไรมันยังไงก็ตามแนะนำให้หิ้วขวดน้ำเสมอเวลาไปเที่ยวจะไปบอกว่าน้ำประปาดื่มได้จริงถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็เอาน้ำประปาน้ำต้มก่อนที่มีหม้อต้มกาแฟให้ในห้องอย่าไปไว้ใจนะครับไปต่างประเทศไม่ได้เลยเพราะนี่ระบาดทั่วโลกแล้วที่มันที่สุดมันไม่มียาถึงป่านี้ยังไม่มียาก็เลยไม่รู้เป็นเพราะมันซ่อนตัวอยู่ลืมนั่นหรือเปล่าตัวยาก็ไม่ถึงการวิจัยก็โดยส่วนจะละแต่ก็จำไว้นะครับเวลาบอก optimistic แปลว่าถ้าอิมมูนปกติติดเป็นหายไซโคลเป็นตัวที่พบมาไม่นานนี้เองนะครับในปี 1994 นี่พบที่เปรูเลยเอาชื่อเคยิทาเซียเนซิสเนี่ยมาจากชื่อมหาลัยในเปรูคือเคยิทาโนมาเป็นชื่อสปีชีส์ส่วนจีนัสเพราะมันมีลักษณะโอซิสที่เป็นเท่าไหร่นะ2+2ครับ2+4โทษแล้วที่2คนเป็นเฉพาะชนิดเดียวโอซิสมีขนาดใหญ่กว่าจะเป็นตัวแค่เล็กน้อยคือ 8.6 คือประมาณ8 ไมโครเมตรตัวนี้ออกมาเหมือนไอโซโทราคืออันสปอร์เลตแล้วต้องการ 7.5 วันในการที่จะสปอร์เลตครับแล้วอีกวิธีเนี่ยมา7 วันเกิดไดอาเรียนะครับเหมือนกันเซลล์ลิมิเต็ดเหมือนกันนะฮะแล้วก็ซีเวียในของไข้เองแต่ตัวนี้ที่จำไว้อย่างคือเป็นสาเหตุของ traveler diarrhea เวลาฟังอย่างนี้ดูเหมือนว่าไปท่องเที่ยวเนี่ยจะติดตัวนี้แต่ไม่ใช่หรอก traveler idea เนี่ยมันมีเชื้อเยอะมากคือไปประเทศไหนแล้วแต่ประเทศนั้นชุกชุมเชื้ออะไรพวกชิกเกล่าพวกอะไรพวกนี้ว่าเป็น traveler diarrhea ทั้งนั้นแหละนี่เป็น traveler หนึ่งใน traveler diarrhea นั่นเองหนึ่งในสาเหตุของ traveler diarrhea อาจจะน้อยกว่าแบคทีเรียช่วยซ้ำไปนะครับแต่เป็นหนึ่งในสาเหตุของ traveler diarrhea เพราะเชื้อพวกนี้มักจะพบในเขตร้อนพวกในเขตหนาวพวกยุโรปมาเที่ยวเขตร้อนแล้วเป็น diarrhea ก็บอก traveler diarrhea เพราะฉะนั้นที่มันดังเข้ามาเพราะว่าพวกยุโรปมาเที่ยวอินโดไทยครับแล้วก็ในเอเชียนะครับเป็นไปที่พบที่รายงานที่เยอะๆก็อินโดเนปาลประเทศไทยโกเตมาลาเม็กซิโกซึ่งเขตร้อนนะแล้วก็ไปดูว่าติดจากเชื้อแล้วก็ย้อมสีอุจจาระดูแล้วก็บอกว่าเจอแล้วไปเที่ยวมาแล้วก็ตอนที่กลับไปมันยังไม่ไดอาเรียเพราะเนื่องจากว่า incubation period มันนานแต่พอเป็นโนเมียเดียที่โน่นเขาinvestigateละเอียดมากพอเป็นทีเขาเลยเจอว่าเป็นโรคอะไรติดมาจากไหนแล้วก็เนื่องจากว่ามันติดจากผักในเขตร้อนเพราะฉะนั้นก็จะมีรายงานที่สื่อทางระบาดวิทยาแล้วมันอยู่ร่วมกับผักนั่นแหละนี่ผักอะไรครับผักชีแต่ไม่โรยหน้าผักชีธรรมดาครับมันก็เรียกว่าโซมักบักภาษาในจีนนะโซมักบักเอาเบรกตามไปถึงเทเลอร์ฟาร์มในเม็กซิโกเพราะว่าฝรั่งอเมริกาซื้อผักจากเม็กซิโกอิมพอร์ตไปนะครับ
นี่ก็เป็นเม็กซิกันนะโถเพราะฉะนั้นอเมริกาเหนือคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยติดใจคนว่าจากการอินพอร์ตพวกผักสลัดเนี่ยจากทางประเทศทางใต้ทางโปรตุเกสทางอะไรก็ว่าไปเยอะแต่มียารักษาซึ่งเป็นประเภทเดียวที่ใช้กับไอโตรโซลาแล้วนี่ใช้ก็ไปดูในหนังนะครับย้อมสีแล้วเป็นยังไงที่จะสีต่างจากของฟิกโตรโซลาไปดูในหนังนะครับอันนี้ก็ฟังภาษาฝรั่งสักนิดหนึ่งไม่ยาวเท่าไหร่จะได้คุ้นชื่อคุ้นเสียงอันนี้ระบาดใน15 สเตท 15 รัฐของอเมริกา15 รัฐไม่ใช่น้อยนะครับUpdate now, and that outbreak of the stomach bug known as cyclospora, 372 cases across 15 states and counting. And tonight, disease hunters in Iowa and Nebraska say they now know what is causing it. Something found in millions of American kitchens right now, prepackaged salad mix. ABC's chief investor, a veteran of the CDC, has our story tonight. It's taken more than a month, but at least in 2 states, Iowa and Nebraska, a culprit has been found. Salad, a pre-washed mix of lettuces, cabbage, and carrots, caused the cyclospora outbreak that sickened 219 people in those states. And this is not your run-of-the-mill stomach bug. The average weight loss is around 10 pounds, and it can last for more than a month. Investigators found a common connection between those 6 people. They had all eaten the same salad mix at home, in restaurants, or at catered events. Health officials won't say the name of the brand involved, but say it's no longer on the shelf, so no one in those states is at risk anymore. So tonight, while people in 2 states have an answer, investigators in the other states work to figure out if the same food has made their people sick. And Richard Becca joins us now. I'm surprised they're not naming the brand here. Why not? Well, I'm a little surprised too. They say it's no longer on the shelf, but until the FDA investigates those farms, there's always the risk of more products coming to this country that's contaminated. And we do keep hearing about this contaminated product. Is there anything consumers can do to protect themselves? Well, I mean, produce is one of the riskiest things because we don't cook it. If you get unwashed produce, you want to wash it. But for the produce that's pre-washed, reach into the refrigerator cabinet and get the coldest you can find. You want to make sure it's far from its expiration date, and then use it right away. Okay, very special. Thanks very much. ถ้าไปฟังใน iPad จะชัดกว่าครับแต่ก็คือว่าเขาตามหาผักที่เป็นไทยที่เจอแล้วมันถูกเอาจากเชลฟ์ที่ขายเลยตามหาไม่เจอนะครับแล้วบอกป้องกันยังไงก็ล้างผักได้เยอะหรือคุกกินสลัดไปคุกเป็นสลัดได้เลยแก้ผักกาดจอผักนี่ปลอดภัยแน่นอนเพราะถ้ากินแบบบ้านเราดีกว่าจอผักอ่ะอยากกินผักในกินสลัดเลยมันไปพวกนี้ต้องระวังนะครับพวกเม็กซิโกพวกเราเนี่ยอินโดนีเซียนี่มันไม่รู้ว่าติดจากอะไรว่าคนมันติดจากคนไปปลูกผักคือเราจะรับรสผักหรือเปล่ามันไม่รู้ฉะนั้นหาไม่เจอว่ามันมาได้อย่างไรครับแต่ว่ามีเฉพาะคนที่มีเชื้อแล้วก็บางคนเนี่ยมันรีเคอร์เรนต์แล้วก็สารมันรีเคอร์เรนต์ได้ด้วยนี่คือปัญหาครับอันนี้มาฟังกัสเลยนะครับนิโมซิสจิโนเบกซี่เจอตั้งแต่ปี 1909 แต่ตอนที่เจอในปอดหนูนั้นน่ะตั้งชื่อว่านิโมซิสคาริไอและไม่รู้ว่าเป็นเชื้ออะไรฟังกัสเป็นโปรตีนชื่อว่าอันเซเทนทับโซโนมีอันนี้การตั้งชื่อนี้ให้เกียรติกับอันโตนิโอคารินีซึ่งเป็นดีเรคเตอร์ของเซาเปาโลพาสติคูเพราะเขาเจอในปอดหนูที่เลี้ยงไว้ในแบบเขาเลยให้เกียรติแก่ซึ่งเป็นการดูอะไรนี้เป็นนิวโมในปอดเชื้อในปอดคารินีก็เป็นชื่อของคนแล้วหลังจากนั้นมาก็พบว่าในยุโรปเกิดอินแฟนไทนิโมเนียเป็นเอพิเดมิกเลยนะฮะเอพิเดมิกนานมากนะครับในสมัยก่อนสงครามโลกเลยนะครับแล้วเขาไปเจอว่ามันเป็นเชื้อแบบเดียวกันนะที่อยู่ในปอดของเด็กพวกนี้สินค้าโรคนี้ที่ครอบครองกำเนิดบ้างอะไรมันเป็นเอพิเดมิกอินแฟนไทนิโมเนียก็เลยรู้ว่านิโมซิสนี้เกิดโรคในคนได้ด้วยแล้วปัจจุบันนี้ศึกษาโมเลกุลาร์เยอะมีซีเควนซ์อะไรเยอะแยะหมดจนสุดท้ายเถียงกันไปเถียงกันมา2 ค่ายระหว่างค่ายโปรตีนกับค่ายฟังกัสสรุปแล้วชิปไปทางฟังกัสมากกว่าโปรตีนก็เลยบอกเป็นฟังกัสแต่เป็นพวกอะทิพิคอลฟังกัสที่ในไฟลัมแอสโคไมโครมาไมโครตาเฟมลี่นิโมเทสตินาซีตั้งมาใหม่เพื่อรองรับตัวนี้แล้วก็บอกว่าอันนี้ของคนอันนี้น่าจะเป็นของหนูนะ
ของคนมีลักษณะอีกแบบหนึ่งนะหรือว่ามีคุณสมบัติอีกแบบหนึ่งนะก็เลยสร้างมาใหม่เป็นที่พบในคนเป็นนิมุสึจิรุวัสีเพราะตำราเก่ายังเขียนอยู่ว่าใครนี่เป็นคนแต่ตำราใหม่บอกไม่ใช่นะที่เป็นคนคือนิมุสึจิรุวัสีอันนี้เมื่อกี้เอพิโคมิซ่าเป็นนิทานศิลาที่ฟังครับมันเป็นเอ็กซ์ตร้าศิลาเป็นยีสต์ไลท์พลาสติกของใจอยู่ในถุงลมนะก่อนก็อยู่ในถุงลมมันไม่ได้เข้าเซลล์มีระยะที่ว่าโทฟิกฟอร์มคือระยะที่กำลังแบ่งตัวกินและแบ่งตัวซึ่งเล็กมากนะ1-4 ไมโครเมตรตัวนี้จะก่ออยู่ที่อะเวโอลาพิซิเลียมที่ผิวเอพิซิลาพิซิเลียมแล้วมันจะระดับเป็น pre-system คือเตรียมเข้าซิสซึ่งมี3ระยะคือ early คือมีนั่นเองแล้วพอมันเป็น system ที่คือ mature system หรือว่าภาษาฟังการชื่อว่า ascus เนี่ยก็จะมีขนาด 8-10 ไมโครเมตรข้างในเนี่ยจะมี intracystic body หรือว่าสปอร์เนี่ย8 เมตรที่เป็น life cycle ว่าเชื่อว่ามันเหมือนฟังกัสที่ลอยอยู่ในอากาศพอหายใจเข้าไปมันคุยอยู่ในปอดไปในปอดแล้วก็จะมีวงจรอะเซ็กชวลตามฟังกัสก็คือมีการมีบอดี้เรฟิชั่นตัวหนึ่งก็จะไปเข้าเป็นสปอร์คือเป็นเซ็กชวลเฟสนะโดยมีคอนจูเกชันเกิดขึ้นพอเซลล์2 เซลล์มารวมกันโดยวิธีคอนจูเกชันแล้วกลายเป็นดิสพลอยเซลล์มีเมโลซิสนะแล้วก็แบ่งแบบสุดท้ายก็จะได้แบบชัวร์ซิสแบบนี้ที่มีสปอร์อยู่ข้างใน8 เมตรแล้วก็มันก็จะแตกแล้วก็ออกมาเข้าวงจรพวกนี้ต่อไปแต่มันจะไม่ก่อโรคถ้าคนไม่มีหูแบบบกพร่องไม่มีหูบกพร่องมันฟังกัสทั่วไปครับทีนี้การที่ฟังกัสจะทำให้เกิดโรครุนแรงได้ในคนปกตินั้นซิลิโคนต้องต่ำจริงนะพวกสปอร์ซัวเนี่ยซิลิโคนมันต้องต่ำมากในคนเฮลตี้ยังเกิดโรคได้แต่มันหายเองแต่เนี่ยถ้าไม่ซิลิโคนต่ำจริงไม่เกิดโรคอะไรเลยเหมือนกับเรามีหายใจเชื้อราเป็นปอดธรรมดาชื่อโรคก็คือถ้าภาษาทางนักวิชาการประสิทธิ์จะเอาชื่อนำหน้านิโมซิสนิโมเนียเป็นปอดบวมแต่ภาษาพยาธิแพทย์ก็จะดูจากที่จูเซคชั่นซึ่งปอดเนี่ยควรจะมีอะเวโอลาและสายคูกรวงจะมีเอ็กโซเดตอยู่ในนี้นะเป็นยูซิโนฟิลิกแบคคูเลตหรือโฟมีเอ็กโซเดตก็เลยเรียกตามนักพยาธิวิทยาตอนแรกๆที่ยังไม่มีวิธีดูพาราไซต์ว่าเป็น interstitial plasma cell pneumonia ที่เกิดในผู้มีภูมิคุ้มกันต่ำมากๆ1 ปีไปจนแฟน2 เอ3 พวกที่รับออกแกนทางแปลงซึ่งต้องรับยากดภูมิคุ้มกัน4 พวกมะเร็งซึ่งยาได้ปรับภูมิคุ้มกันก็ตกไปพวกที่ภูมิคุ้มกันโดยมีการใช้ลองเทอมสเตียรอยด์มันก็เป็นได้หลายกลุ่มนะไม่ใช่เฉพาะเออาการก็เป็นปอดบวมที่มีไข้มีไอหายใจลำบากเวลาไปทำเทสเซเลก็จะเห็นลักษณะที่เป็น bilateral diffuse reticular หรือ granular obesity นี่ประเด็นในคลินิคอลจริงเพราะว่าเวลาพูดอย่างนี้เหมือนกับเป๊ะๆไม่หรอกมันมีใบท่านอะไรเงี้ยต้องผู้เชี่ยวชาญนะที่ดูฟิล์มแล้วบอกว่าเอามาเข้าแพทเทิร์นนี้นะอันนี้มาเล่ามันตั้งเป็นฝันนั่นเองเพราะสันนิษฐานว่าก็มันอยู่ในปอดก็เลยติดทางหายใจแล้วก็พอคนเราคลอดออกมาเนี่ยเพื่อกแรกก็ได้กันแล้วพอปีในอากาศแต่ว่าเป็นซิมมาติดเป็นซิมเพราะภูมิกันปกติดูเรียกที่เวทเป็นมีโนมองไว้มียารักษาแต่ในพวกที่มีภูมิต่ำกลุ่มนี้อย่าไปรอมันเกิดเขาเรียกเขาเรียกว่ากินยาป้องกันเลยซิโมโฟลิสถ้าซิลิโคนต่ำกว่า2 วันการวิจัยก็ต้องได้สเปซเมนจากปอดเพราะมันอยู่ในถุงลมปอดจะเป็นเสมหะที่อินดิวส์มาก็ได้ด้วยอินดิวส์ต้องหรือถ้ามีการสอดท่อกล้องลงไปเนี่ยก็เอาน้ำไปล้างแล้วดูดออกมาก็ได้เรียกว่าบองโคเอาเยอะอะไรเอาไป
แต่แน่นอนความไวของการดีเทคได้ถ้ามันไปถึงถุงลมได้ก็โอกาสเจอเชื้อก็ต้องสูงสุดแล้วก็ย้อมสีถ้าย้อมดูเซฟใช้ทีเดียวคือเท่าทีเดียวถ้าไปย้อมดูข้างในดูสปอร์มันอินเตอร์เทคโนโลยีก็ใช้สีพิซซ่านี่เป็นภาพของซิสติ้งที่จะไปดูในหลักจริงๆว่าหน้าตาเป็นยังไงขนาดมันจะเล็กนะครับวาง8 วาง10ในตรงนี้นี่ย้อมดูเห็นข้างในซิสก็เห็นเป็นเม็ด1 หรือ 2 เม็ดเนี่ยก็จะเป็นค่าฟิสิกส์บอดี้บนสองย้อมพิซซ่าOf pneumonia that can be life-threatening. It is caused by a yeast-like fungus known as Pneumocystis jirovecii. It had previously been incorrectly classified as a protozoan. This pathogen is specific to humans and has not been shown to infect other animals. Its former name, Pneumocystis carinii, is still in common usage. As a result, Pneumocystis pneumonia is also known as Pneumocystis jirovecii pneumonia and incorrectly as Pneumocystis carinii pneumonia. Pneumocystis is commonly found in the lungs of healthy people. Since it is a source of opportunistic infections, it can cause a lung infection in people with a weak immune system. Infections are frequently found in people with cancer, HIV and AIDS, and in those that use medications that suppress the immune system. Since the beginning of the AIDS epidemic, it has been closely associated with PCP infections. Pneumocystis jirovecii is found worldwide. Some reports show that 75% of children by the age of 4 are seropositive to the microorganism. This suggests a high background exposure. The concept of human-to-human transmissions of the fungus has been gaining recognition in recent years. Symptoms of PCP include fever, non-productive cough, shortness of breath, weight loss, and night sweats. The fungus can also invade other visceral organs, including the liver, spleen, and kidney. This only occurs in a minority of cases. These are just a few things to know about Pneumocystis pneumonia or Pneumocystis jirovecii. To learn more about preventing environmental infectious diseases and pathogens, or indoor air quality testing and consulting services, please visit the website shown on the screen. เขาเรียกอะไรนิโมซิสติภาษาผมบอกกิโลเวกซี่แล้วก็ช่วยฟังไม่ทันมันจะทีเรื่อยแล้วว่าภาษาก็จะไปฟังเจ้าของภาษาเขาพูดก็ดีสุดท้ายก็จะเป็นไมโครสปอริเดียไมโครสปอริเดียเป็นฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งไมโครชื่อบอกอยู่แล้วเล็กก็คือพวกที่มีฟอร์มหนักเป็นกลุ่มของออร์แกนิซึมที่มีเซลล์เดียวออปติเกตอินทราเซลลูล่าในไฟดัมไมโครสตอนต้นบอกว่าเป็นคนละตัวตอนหลังพอมีการศึกษาทางโมเลกุลาร์แล้วก็บอกเป็นสองกันมีกว่า 2,000 สปีชีส์ที่ติดคนมีถึง 14 สปีชีส์เป็นอย่างน้อยแต่ตัวสำคัญที่พูดก็คือทำให้เกิดไดอาเรียก็คือเอนเตโรไซโตซูลกับเอนเซติโตซูลไม่พูดถึงเพราะว่าติดที่อื่นนะติดที่รังบ้างอะไรบ้างแผลอย่างอันนี้ก็เป็นภาพเฟสเมียนหรือว่าเป็นฟอร์มขนาดเป็นกลมๆยาวๆนี่ก็เป็นชื่อเป็นคนที่คนเยอะๆแล้วที่เรียกว่าไมโครเวฟมีลักษณะอะไรล่ะลักษณะเด่นมันก็คือสปอร์มีขนาดเล็ก 1-3 ไมโครเมตรคูณ 1-0.5-4 ไมโครเมตรมีสเปเชียลออร์แกเนลคือตรงนี้ครับวงสีเหลืองนี่คือคอยโพลาร์ทิวหรือคืออะไรมันใช้สำหรับในการเจาะเข้าโฮสเซลล์มันจะดีดสปริงออกมาเลยครับเจาะผนังเซลล์แล้วก็ตัวที่อยู่ของไนโตรเจนจะไหลตามท่อไปอยู่ในไซโตพลาสม
ของโคนเซลล์จำนวนขดเป็นยังไงบ้างก็แวรี่แล้วการแวรี่จำนวนขดและจำนวนชั้นของการขดเอาไว้ใช้อธิบายสปีชีส์ได้มีสารที่เหมือนกับสปอโรซัวก็คือเมโลโกนีสปอโรโกนีมันอยู่ในไซโตซึมแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่อยู่ในพาราซูพาสโกไม่เหมือนกับสปอโรซัวที่อยู่ในพาราซูพาสแวคคูโอและตัวนี้สำคัญนะครับที่ขดลงไปเป็นอุปกรณ์ในการเจาะเข้าเซลล์ตัวนี้เป็น truly opportunistic กลุ่มที่ติดเชื้อจะมีภูมิคุ้มกันต่ำคล้ายๆพวกที่ติดมีโมซิสติสแล้วพวกนี้ที่ลิสต์เยอะๆเนี่ยติดได้ทั้งทุกอวัยวะเลยในการบนท่อภูมิมันต่ำมากแล้วก็ติดได้ทุกที่แล้วพวกนี้อยู่ในสิ่งแวดล้อมเต็มไปหมดตัวที่สนใจก็คือตัวนี้นะที่ติดลำไส้ทำให้เกิดไดอาเรียอีกตัวนี้ก็เกิดไดอาเรียเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ไปนอกลำไส้ได้คือเอ็กซ์ตร้าอินเทสไนอลดิสเซมิเนชันมีสนับสนุนแต่ตัวนี้ที่แยกๆหมดแต่ตัวนี้มักจะมีอยู่ที่เพศที่ลำไส้ก็เป็นฟรีก็โอรัลกิจการกินน้ำและอาหารที่แปดเปื้อนแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเกิดจากน้ำดื่มบางทีก็พบว่าจากการกินผักสลัดอีกแล้วที่ใส่ผลไม้ด้วยอันนี้แถมพิเศษมีผลไม้ฝานใส่ด้วยที่สวีเดนมีโรงแรมหรูอยู่โรงแรมแล้วนักท่องเที่ยวก็ไปพักที่โรงแรมนั้นนะโรงแรมไฮโซ5 ดาวนึกว่าไม่เป็นไรปรากฏว่าท้องเสียแล้วเจอเชื้อตัวนี้มีเบียร์ในใจแต่มันเก่งมันสาวได้ว่าต้นเหตุของการติดเชื้อคือแตงกวาคนหนึ่งกินสัตว์เป็นโบคนหนึ่งกินแฮมเบอร์เกอร์คนหนึ่งกินอะไรนะเป็นหมดนะเพื่อไปดูว่าแล้วอะไรคอมมอนระหว่างแฮมเบอร์เกอร์ที่กินหรือว่าแฮมที่กินอะไรเงี้ยต้องบอกว่าสิ่งที่ร่วมกันคือแตงกวาก็เลยบอกติดจากการกินแตงกวามีได้คิวชั่นดีแต่ประมาณ9 วันในตัวโฮสนี่ก็มีทั่วไปถ้าเป็นอีเบียนิวไซนี่ก็จะพบในอุจจาระของสุกรในลิงถ้าเป็นตัวนี้ก็พวกสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมเต็มไปหมดจากการติดต่อคอนโทรลเลชันเพราะผักก็เลยเป็นตัวหลักในการที่จะเป็นตัวแพร่เข้ามันคอนโทรลเลชันด้วยอุจจาระของพวกนี้การวินิจฉัยเนี่ยท้องเสียตรวจอุจจาระก็คือเอาจะไปตรวจมันที่เราดูในแลบดูที่บ้าดูอะไรเนี่ยแต่ตัวนี้เพชรเมียไม่มีทางเห็นต้องย้อมสีแบบว่าเฮมโรสลินไตรโคมธรรมดาก็ย้อมไม่ติดต้องใช้สีที่ว่า modified ไตรโคมเซนคือสีโครโมโซม 2R ที่ใช้เป็นส่วนผสมสีใช้ความเข้มข้น5 เท่าเข้มเลยมันถึงจะติดแล้วจะเห็นว่ามันเป็นติดสปอร์เล็กนิดเดียวประมาณ 2-3 ไมโครเมตรแบบนี้แล้วมีรอยติดสีแค่เป็นแถบผ้าอยู่ที่ฟองตรงนี้ต้องดูหัวอ่อนแล้วถ้าอยากรู้เป็นสปีชีส์อะไรแยก2 ตัวนั้นไม่ได้ต้องดูห้องชัดอีกส่วนเป็นคนซึ่งจะดูจำนวนขดว่าถ้าเป็นในสวิตโซเนี่ยมีขด4-7 วงนะครับแล้วแถวเดียวเหมือนโชคอัพมอเตอร์ไซค์แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์ชั้นดีมี2 ชั้นก็จะเป็น2 tire นะก็จะเป็นของอินเตอร์โลเจตุสุดยารักษานี่ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะแต่ว่าก็มีให้ลองก็คือโพลิเทอร์บินาโซแล้ววิธีง่ายที่สุดก็คือทำยังไงก็ได้ให้ซีเดโฟมามากกว่า100ซึ่งปัจจุบันมีแอนตี้ไวรัลยารักษาพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะถ้าอิมมูนรีสโตร์ขึ้นไปเกิน100เนี่ยมันก็จะหายเองเพราะอิมมูนเป็นตัวจัดการเพราะในปัจจุบันเนี่ยผู้ป่วยมียาแล้วเมื่อไหร่ก็ตามคงยาไว้ไม่ซีเดโฟต่ำโรคพวกนี้ก็หายไปตอนที่เอสระบาดใหม่ๆนี่พระวิชารับสเปซิเมนแทบทุกวัน
ทั้งคริปโตทั้งไมโครทั้งอะไรทุกอย่างเลยพอได้ยามาพอมียาจำหน่ายหรือว่ายาให้แล้วเนี่ยเคสไม่มาแล้วครับมันหายเกือบหมดแล้วเพราะว่ามันหายเองได้ถ้าอิมมูนปกติอันนี้ก็เป็นเอกสารที่อยากเพิ่มเติมถ้าสนใจอ่านรายละเอียดนะถ้าถามผมมากๆในห้องแลบผมบอกไปอ่านเอาเร็วๆนะครับมันยาวดีนะครับมีรายละเอียดที่นั่นหมดนะฮะมีอะไรถามไหมครับผมไม่กลับไปกินโทรทัศน์นะฮะมีวิดีโอเพราะฉะนั้นถ้าขยับไปถ้าไปฟังใน YouTube ซึ่งก็ทำให้เราได้ฝึกภาษาด้วยถ้าไม่มีปัญหาก็เชิญมาดู ยืมชื่อหน่อยเม่